GMMTV Protein School Tour 2025 เปลี่ยนทีมให้เป็นโปรตีนกับน้ำตาลทิพนารี เห็นใจคนอื่นมั่ง ลองนั่งเป็นคนอื่นบ้าง สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีน้องๆโรงเรียนสงวนหญิงนะคะแล้วก็สวัสดีอาจารย์ทุกท่านเลยนะคะโอ้โหตื่นเต้นมากทุกคนขอกิ๊กทีได้ไหมอ่ะวันนี้พี่มาพูดถือว่าแบบไม่ได้มาบรรยายแล้วกันไม่ได้มาแบบสไตล์น่าเบื่อแต่เราจะมาเหมือนเมามอยกันโอเคไหมถามก่อนเลยดีกว่ามีใครรู้จักคำว่า empathy บ้างยกมือขึ้นไม่ต้องเขินมีไหมคะตรงโน้น empathy นะคะรู้จักไหมคะ empathy แปลเป็นไทยว่าการเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเริ่มเข้าใจยังคุ้นๆยังคุ้นๆไงคุ้นๆนะแต่เดี๋ยวก่อนจะเข้าเรื่องถือว่าวันนี้พี่มาเล่านิทานเล่านิยายของตัวเองให้ฟังกันแล้วกันพี่เนี่ยถือว่าเป็นคนชอบทำกิจกรรมมากชอบทำมากๆตั้งแต่สมัยมัธยมแล้วพอเรียนใช่ไหมก็เรียนเกี่ยวกับการแสดงก็ได้ทำในส่วนของกิจกรรมอีกเหมือนยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้วสมัยพี่เนี่ยมันยังมีแบบรับน้องพี่ก็เข้ารับน้องตลอดแต่มันก็จะมีคนที่ไม่เข้ารับมีใครเคยทำแบบกิจกรรมแล้วเพื่อนแบบไม่เห็นมาช่วยเราบ้างเลยมีใครแบบเคยเป็นไหมหงุดหงิดพี่เคยเป็นไม่ต่างกันเลยแต่สมัยนั้นนะพี่ก็ยังไม่รู้จักคำว่า empathy เหมือนกันซึ่งพี่ทำยังไงล่ะพี่ด่าเพื่อนเลยเฮ้ยมึงไม่เข้าได้ไงวะนี่ทำอยู่คนเดียวเหนื่อยนะเว้ยพอวีนเสร็จแล้วทำไงก็ไม่เข้าใจทำไมต้องเป็นตัวถ่วงด้วยถูกไหมทำไมต้องไม่ให้ความร่วมมือด้วยอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็วีนไปพอหลังจากนั้นพี่ก็ทำไมพี่เริ่มแบบมีเพื่อนน้อยลงทำไมเพื่อนเริ่มถอยห่างจากเราแต่พี่ก็ไม่ได้อะไรพี่ก็ใช้ชีวิตไปหลังจากนั้นนะคะทุกคนมันก็มีจังหวะที่พี่เนี่ยแบนเพื่อนเหมือนกันทีนี้ทำยังไงล่ะทำไมถึงแบนเพื่อนพี่จะเล่าให้ฟังว่ามันจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่พี่แบบเขาเป็นเพื่อนตายพี่เลยแล้วเขาทำผิดต่อเราในความรู้สึกนะเขาทำผิดต่อเราแต่เขาอาจจะไม่ได้เจตนาที่จะแบบจะทำร้ายเราเพราะเขาก็รักพี่มากเลยแต่มันก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาทำให้เพื่อนในกลุ่มไม่ยอมรับแล้วพี่เองกับเพื่อนในกลุ่มเนี่ยก็เริ่มแบนเขาอะไรเงี้ยหลังจากนั้นเขาก็คงมีปมใหญ่มากแล้วก้อนหนึ่งในชีวิตใช่ไหมพี่ก็แบบพี่เรียนเกี่ยวกับการแสดงใช่ไหมแล้วพี่มีโอกาสได้เรียนปริญญาโทซึ่งการเรียนเกี่ยวกับการแสดงของพี่เนี่ยต้องเล่าก่อนก็จะเรียนเกี่ยวกับมนุษย์เราเนี่ยแหละเรียนเกี่ยวกับอารมณ์เรียนเกี่ยวกับการแสดงการถ่ายทอดอารมณ์บทบาทต่างๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการที่พี่ไปเป็นตัวละครเนี่ยพี่จะรู้ว่าสมมติเข้าฉากเลยนะตัวร้ายตบปึ้งคนนี้ถามเธอตบฉันทำไมการตบต้องมีเหตุผลนะคะก็เธอมาขโมยเงินแม่ฉันคนนี้มีเหตุผลเราถึงได้รู้แล้วว่าแบบนางร้ายคนนี้เขาตบจริงมันอาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องแต่เขามีเหตุผลว่าเขาตบทำไมอันนี้พี่ก็ได้เรียนรู้ความเป็นมนุษย์ของคนหลังจากนั้นพอพี่เรียนปริญญาโทก็เรียนระดับที่แบบเหนือกว่านั้นอีกก็คือเหมือนเรียนเกี่ยวกับจิตวิทยาเพิ่มขึ้นไปอะไรเงี้ยเกี่ยวกับการละครพี่ก็ได้ทำเวิร์กช็อปหนึ่งอันนี้พี่ทำเวิร์กช็อปเพื่อให้รู้ว่าถ้าสมมติวันนึงเนี่ยการแสดงของพี่เนี่ยพี่ไม่ได้เป็นนักแสดงพี่สามารถเป็นนักละครบำบัดได้อะไรเงี้ยซึ่งเวิร์กช็อปนั้นวิธีการทำแต่อาจจะไม่แนะนำให้ทำกันเองนะคะคุณครูก็ให้พี่เนี่ยหยิบกระดาษมาแล้วก็เขียนถึงคนที่ตัวเองรักก่อนพี่ก็เลือกเขียนถึงคุณพ่อคุณแม่รักพ่อแม่มากนะขอบคุณที่ทำให้หนูโตมาบลาบลาบลาหลังจากนั้นเขาก็ให้เราอ่านเราก็ฟีลกู๊ดเนาะได้แบบเหมือนได้บอกรักพ่อกับแม่อะไรเงี้ยถึงเขาจะไม่ได้อยู่ต่อหน้าแต่เขาก็เหมือนอยู่ในจินตนาการของเราหลังจากนั้นก็ให้พี่เนี่ยเขียนหนึ่งคนที่พี่เกลียดซึ่งพี่ก็นึกถึงไอ้เพื่อนคนเมื่อกี้แหละที่พี่แบบแบนมันออกจากกลุ่มไปพี่ก็นั่งเขียนแต่ก่อนนั้นเขาจะให้เอาเก้าอี้เนี่ยมา2ตัวนะพี่นั่งตรงนี้เอาเก้าอี้เปล่าไว้ตรงนี้พี่ก็ใส่ความโกรธแค้นทุกอย่างลงไปเลยแล้วคุณครูเนี่ยก็ให้พี่พูดเหมือนตอนที่พี่บอกรักพ่อกับแม่เลยพี่ก็ใส่อารมณ์แบบความจริงใจของพี่ที่พี่อยากเคลียร์กับเพื่อนเหมือนเราเคลียร์กับเพื่อนแบบเฮ้ยมึงทำอย่างนี้ทำไมวะมึงรู้ไหมว่ากูเนี่ยเสียใจแค่ไหนใส่ความโกรธคำด่าใส่แบบเต็มแม็กเลยพี่พูดออกมาโล่งใจเป็นไหมเหมือนเวลาเราเคลียร์กับเพื่อนเราก็แบบก็เราพูดตรงๆแล้วเราเจตนาดีเราโล่งใจพี่ก็พูดโล่งว่ะ
หลังจากนั้นมันไม่ได้จบแค่นี้มันไม่ใช่เวิร์กช็อปที่ทำให้เราเหมือนรู้สึกว่าเวลาเราเขียนไดอารี่เนาะเราก็เหมือนได้ระบายเราก็รู้สึกโล่งแต่คุณครูให้พี่ลุกขึ้นมาแล้วนั่งตรงนี้โดยที่พี่ไม่ต้องพูดอะไรเลยนะแล้วนั่งฟังสิ่งที่ตัวเองพูดเมื่อสักครู่เนี้ยทุกคนเชื่อไหมพี่ร้องไห้หนักมากจินตนาการดูนะเราฟังเราเมื่อกี้ที่ด่าเพื่อนอะแล้วพี่ก็ร้องไห้หนักมากโดยที่แบบนานอะร้องไห้อยู่นานเลยแล้วพี่ก็นั่งคิดได้ว่าอ๋อถ้าสมมุติว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจริงๆอะหนึ่งอย่างที่พี่ได้เลยนะคือพี่โล่งใจพี่ถือว่าพี่ได้เคลียร์ใจตัวเองแล้วเพื่อนก็ได้เคลียร์ใจกับเราแต่เพื่อนดันมีปมมีแผลในใจอ่ะมีใครเคยเป็นไหมสร้างปมให้คนอื่นโดยไม่รู้ตัวเจตนาดีมากหวังดีมากแต่ว่าเราไปสร้างปมในใจให้คนอื่นแบบไม่รู้ตัวจริงๆอะไรเงี้ยพี่ก็เลยตั้งสติได้ว่าโอเคหลังจากนี้เวลาเรามีปัญหาอะไรนะเราใช้สติคิดก่อนเลยว่าถ้าเราจะพูดอะไรกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยแล้วมันจะไปสร้างบาดแผลให้เขาอะเราจะไม่ทำคิดง่ายๆเอาใจเขามาใส่ใจเรานี่คือคำง่ายๆของเอมพัตตีเลยหลังจากนั้นพี่ทำยังไงพี่ก็ไม่ได้โทรไปเคลียร์อะไรกับเขาหรอกแต่มันมีเหตุการณ์แบบผ่านไปละปี2 ปีพี่รู้สึกว่าพี่อยากเจอเขาพี่เลยโทรชวนเขามากินข้าวแล้วพี่ก็เล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้เขาฟังว่าพี่อะเคลียร์ใจตัวเองอะโดยที่ไม่ต้องการคำตอบหรือข้อแก้ตัวอะไรจากเขาอีกต่อไปแล้วเพราะพี่เข้าใจแล้วว่าบทเรียนที่เขาได้รับวันเนี้ยมันคือการที่เขาต้องสูญเสียเพื่อนไปพี่เนี่ยไม่สามารถกลับไปแก้ไขอดีตของตัวเองได้แล้วถามว่าพี่เคยเป็นไหมพี่เคยตอนเด็กๆพี่พูดตรงๆอยู่แล้วพี่เป็นคนแบบจริงใจอะแต่ว่าเชื่อไหมเพื่อนในกลุ่มพี่โชคดีมีเพื่อนดีเขาบอกว่ารู้ไหมว่าความจริงใจของพี่เนี่ยพี่ก็คิดว่าถ้าสมมติมีคนมาพูดตรงๆกับพี่อะพี่รับได้พูดมาเลยขอแค่พูดอ่ะมันก็จะมีคนแบบพี่หลายๆคนอาจจะเป็นแบบพี่แต่บางคนเขาอาจจะรับไม่ได้ไงถึงความจริงใจของเรานึกออกไหมพี่ก็เลยรู้ว่าแบบไอตอนเรียนที่เราเรียนมหาลัยอะไรที่เราเพื่อนน้อยลงมีหลายๆคนไม่เข้าใจเราเนี่ยเพราะเราอ่ะไม่เคยเอาใจไปใส่เขาก่อนไงเราไม่รู้ว่าการไม่มารับน้องของคนคนนึงเนี่ยเขาอาจจะแบบ1นะทุกคนเขาอาจจะเดือดร้อนเรื่องเงินเขาอาจจะช่วยพ่อแม่ทำงานที่บ้านเขาอาจจะติดธุระ108,900โดยที่เราไม่เคยรู้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากรู้สมมติเธอทำไมไม่มาช่วยเราเลยเธอทำไมเธอไม่มาเราติดขายปลาท่องโกกับแม่อ้าวเข้าใจแล้วเขาไม่มาเพราะเขาต้องช่วยพ่อกับแม่หาเงินซึ่งการหาเงินเนี่ยก็เป็นเรื่องที่นึกออกปะมันก็เป็นเรื่องที่ดีช่วยพ่อช่วยแม่สมมติว่างั้นถ้าเธอไม่มาไม่ได้เธอเอางานกลับไปทำได้ไหมล่ะเห็นปะโลกเราน่าอยู่ขึ้นเพื่อนไม่เกลียดเราไม่เกลียดเพื่อนจบทุกวันนี้ทุกคนโลกมันโหดร้ายกับเรามากเกินพอแล้วนะคะเราไม่จำเป็นต้องสร้างความโหดร้ายให้กับโลกใบนี้แต่ที่สำคัญนะคะมีเอมพัตตีให้คนอื่นแล้วอย่าลืมมีเอมพัตตีให้กับตัวเองด้วยไม่ใช่ว่ามีเอมพัตตีกับคนอื่นแล้วเราแบบแบกเยอะจนเกินไปตัวเองก็หนักเองเงี้ยไม่ไหวเองมันก็อาจจะสร้างความไม่สบายใจให้กับตัวเองได้เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะมีเอมพัตตีกับคนอื่นแล้วก็ตัวเองนะคะวันนี้ก็เป็นนิยายสั้นๆของพี่น้ำตาลเองค่ะ